เพื่อนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับและสวัสดีเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมนะครับใน EP นี้ทางช่องทีเทสไตล์ก็มีงาน DIY มาให้เพื่อนๆได้รับชมอีกเช่นเคยนะครับเป็นงาน DIY โมเดลฉากเรโอรามาเส้นทางรถไฟสายมรณะนะครับเป็นโมเดลนะครับโมเดลขนาดเล็กส่วนวัสดุและวิธีการทำนั้นไปรับชม